สดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมอาจารย์หนูนะครับจากช่อง IT for Life นะครับผมไม่ได้อัดคลิปนานมากคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับนอกสถานที่แล้วก็ไมค์ลำโพงอาจจะไม่ดีนักนะครับจะเป็นเฉพาะกิจที่ต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างข้อมูลนะครับหรือ Data Structure จริงๆแล้วผมเทอมนี้ได้พูดถึงเรื่องของการตัวแปรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวแปรแบบปกติเลยตัวแปร array ตัวแปร pointer linked list ก็อธิบายหมดละอันนี้จะอธิบายเรื่องของคอนเซ็ปต์เรื่องของโครงสร้างข้อมูลหรือตัวแปรแบบโครงสร้างซึ่งในครั้งนี้จะพูดถึงโดยใช้ภาษา C ก็แล้วกันเพื่อให้เห็นภาพโดยง่ายขึ้นนะครับส่วนกรณีที่เป็นภาษา Java เนี่ยจะเป็นแบบ Object แทนนะซึ่งอันนี้จะ Object แทนเดี๋ยวไว้ที่หลักนะครับอันนี้ให้เห็นภาพคอนเซ็ปต์ก่อนว่าถ้าเป็นแบบโครงสร้างข้อมูลเนี่ยมันจะได้อย่างไรโดยภาษา C อธิบายน่าจะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราเข้าใจก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอาจจะเร่งรีบนิดหน่อยนะครับอัดกลางคืนเด็กมากแล้วก็จะไปต้องใช้งานก็ขออนุญาตพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับกลุ่มตัวแปรนะครับที่เราพูดถึงกันนั้นนะก็คือมันเป็นอะไรครับตัวแปรโครงสร้างนี่คือตัวแปรหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งตัวและที่สำคัญไอ้มากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยและมันสามารถมีได้หลายชนิดด้วยซ้ำไปที่แล้วง่ายๆหลักการง่ายๆคือตัวแปรทั่วไปเนี่ยผมขออนุญาตตัวแปรทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะเก็บข้อมูลได้หนึ่งตัวหนึ่งนิดอินโพสชาก็ว่าไปถึงตัวเลยนะถ้าเป็น array เนี่ย array ก็หนึ่งตัวมันเก็บได้หลายตัวแปรarray หนึ่งตัวเนี่ยเก็บได้หลายๆค่าแต่มีข้อจำกัดว่าอะไรครับในตัวแปรarrayหนึ่งตัวนั้นจะเก็บได้เพียงแค่ชนิดเดียวกันเท่านั้นเช่น int นาม10เนี่ยคือนาม10เนี่ยเป็นตัว array มันมี index 0 ถึง 9เพราะแต่ทุกตัวไม่ว่าเป็นนามที่0ที่1ที่2ที่3ที่4เนี่ยก็จะเป็นแบบ integer หมดไม่มีโอกาสจะเป็นตัวอื่นเลยแต่ถ้าเป็นโครงสร้างเนี่ยทำได้คอนเซ็ปต์ยังไงให้หลักการแค่นี้นะครับหลักการแค่นี้มาดูกันนะครับเอาทฤษฎีก่อนละกันเนาะเรื่องโครงสร้างเนี่ยอย่างเช่นเราจะเก็บข้อมูลนักศึกษาเนี่ยเรามองว่านักศึกษาเนี่ย3คนเนี่ยจะมีนะครับมีชื่อนะครับมีนามสกุลอายุมีเกรดมีชื่อนามสกุลอายุเกรดชื่อนามสกุลอายุเกรดที่หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในตัวแปรโครงสร้างของนักศึกษา1คนเนี่ยจะเก็บตั้งแต่อะไรครับเป็น string หรือเป็น character เป็น integer ก็ได้เป็นชาก็ได้เห็นไหมครับฉะนั้น1ตัวเนี่ยมันต้องมีทั้งเก็บทั้ง string ทั้ง integer ทั้ง character ผสมกันซึ่งถ้าเป็นปกติทำไม่ได้แต่โครงสร้างข้อมูลทำได้เดี๋ยวเรามาดูว่าทำอย่างไรคอนเซ็ปต์ง่ายๆเพราะหมายความว่า1ตัวเนี่ยเก็บไปทั้งเป็นแบบ string integer แล้วก็ character ได้ด้วยอันนี้พอเก็ตไอเดียนะฮะถ้าเกิดยังไงก็อันนี้ก็วิดีโอดูได้นะครับจะได้ไม่อยากจะเกินไปนะครับมาดูตัวอย่างครับตัวอย่างของเราตัวอย่างนี้ก่อน include h นี้ก็เป็นภาษา C ปกติผมขออนุญาตนะครับหมายความว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการเรียกใช้ library สำหรับการนะครับเขียนและแสดงผล int main คือฟังก์ชัน main นะครับเป็นแบบอะไรครับ integer นะครับติดการเปิดจะเป็นครอบนะครับ struct โดยนะ struct ก็เป็นรูปแบบ struct student อันนี้เป็นชื่อตัวแปรตั้งชื่อว่าตัวแปร student เป็นแบบอะไรครับแบบโครงสร้างซึ่งข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างหมายความว่า student เนี่ย1คนจะมีนะครับมีชา f name 15ก็หมายความว่าเป็นอะไรครับเป็น character ที่เป็น string นะครับเก็บไว้15ตัว f name ชา l name ก็คืออะไรครับนามสกุล int age ชา gen ชา grade เห็นไหมครับว่านั่นหมายความว่าตอนนี้ตัวแปร array แต่ตัวแปร pointer หมายเรียกผิดเลยทั้ง array ทั้ง pointer เลยเอาไปตัวแปร structure เนี่ย1ตัวที่ student มันจะสามารถเก็บค่าได้มากกว่า1ค่าทั้งชาทั้ง int นะครับด้วยทีนี้เรามาดูว่าประกาศบอก struct student เรียกใช้แล้ว
ซีเรียนที่คนที่หนึ่งนะคนที่หนึ่งซีเรียนสองคนที่สองซีเรียนสามคนที่สามหมายความว่าไงครับตอนนี้เนี่ยเราถ้าเกิดดูจากโปรแกรมนี้อะไรมาเรากำลังทำตัวแปรที่ชื่อแปรโครงสร้างขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับในนี้เรานิยามว่าเป็น student เป็นตัวแปรโครงสร้างซึ่งข้างในมีเก็บ f name l name เป็น character ซึ่งถ้าเป็นลักษณะของตัวอะไรแบบนี้เราจะเรียกว่า string จะเก็บข้อความนี่แหละจุลศิษย์วันนาพิรวันกรงม้านางพร้อมพันธุ์พิรพัฒน์ประมาณนี้ส่วน int a ก็คือเก็บตัวแปรเป็น integer ก็คือเก็บ24 20 18ชาเกรดก็คือเก็บ a เก็บ b เก็บ c นะฮะนี้ได้ตัวแปรโครงสร้างหนึ่งตัวแล้วนะครับ struct student อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาเนาะเป็น syntax ของเขา std1 ก็คือนักเรียนคนที่1ที่สองคนที่2ที่สามคนที่3ส่วน return 0เนี่ยเป็นการ return ค่ากลับไปอย่างฟังก์ชัน main เพราะว่า int main เป็นฟังก์ชันที่มีการส่งค่ากลับเป็นแบบ integer คือคอนเซ็ปต์ไปในคอนเซ็ปต์นะครับเสร็จแล้วดูตัวอย่างต่อนะฮะอันนี้ผมอธิบายไปแล้ว struct student char f name l name age grade นะครับอันนี้ดูนะฮะถ้าเราจะทำแบบตัวแปรธรรมดาเกิดอะไรขึ้นครับเห็นไหมเพิ่มมีอะไรครับมี char f name คนที่1 15 f name คนที่2 f name คนที่3 l name คนที่1 l name คนที่2 l name คนที่3 age ที่1 age คนที่2 age คนที่3 age คนที่1คนที่2คนที่3นะฮะถ้าประกาศทั่วไปโอ้โหเบิ้ลเลยครับ3คนก็339 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้า4ตัวก็12นะฮะฉะนั้นการใช้structureเนี่ยช่วยได้มากในเรื่องของการอะไรครับการทำให้1ตัวแปรเก็บได้มากกว่า1ค่าแล้วไอ้พวก student 1 2 3เดี๋ยวเราแช่เลยเข้าไปช่วยนะครับไม่จำเป็นต้องมาเขียน student 1 student 2ไม่ต้องเราจะเป็นนะครับเป็น array เข้ามาช่วย index เข้ามาช่วยก็ได้นะเราสามารถเรียนรู้ได้เพิ่มเติมพอเห็นคอนเซ็ปต์แล้วว่าระหว่างตัวแปรโครงสร้างกับตัวแปรแบบทั่วไปต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะฮะต่อมาครับนี่คือการนิยามโครงสร้างละซึ่งผมอธิบายไปเมื่อกี้คร่าวๆแล้วว่ามันคืออะไรบ้างมาดูทฤษฎีกันนะครับผมอาจจะไม่ปฏิบัติเนาะเดี๋ยวให้ไปคืนเพิ่มเอาละกันเพราะว่าผมอธิบายกับปฏิบัติไปแล้วในห้องนะครับฉะนั้นมาดูกันว่านิยามโครงสร้างเนี่ย struct reference value เห็นไหมก็คือเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้คืออะไรครับก็คือเนี่ย student คือ reference value เห็นไหมครับปิดกราฟเปิดปิดท้าย variable หนึ่งก็คือที่จะแปลแรกแปลชื่อว่าอะไรท้ายที่2จะแปลชื่อว่าอะไรท้ายที่3จะชื่อว่าอะไรท้ายที่4ชื่อว่านั่นหมายความว่าอะไรครับ1 structure ตัวแปรเก็บค่าได้หลายๆทิศเห็นไหมครับไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมเราอธิบายไหม student เป็นตัวแปร structure เก็บได้ทั้ง char และ int เห็นไหมครับคอนเซ็ปต์นึกออกใช่ไหมฮะอันนี้เหมือนกันเป้เลยเห็นไหมครับตัวนี้นะครับอันนี้อธิบายคอนเซ็ปต์ไปแล้วเนาะนะครับไปดูเพิ่มเติมได้นะครับต่อมาครับ struct date หมายความว่าไงครับตัวแปรชื่อ date เป็นตัวแปรแบบ structure ซึ่งใน date เก็บไปครับเก็บวันเก็บเดือนเก็บปีนะ in day in month in year ก็คือตัว date หนึ่งตัวจะเก็บค่าทั้งวันทั้งเดือนและก็ปีนะครับทีนี้มาดูครับเมื่อเรานิยามโครงสร้างแล้วว่าโอเคตอนนี้เรารู้ชื่อตัวแปรชื่อว่าอะไรมีท้ายแบบไหนบ้างเสร็จแล้วขั้นต่อมาคือเราจะต้องการครับประกาศตัวแปรใหม่ที่สร้างตามโครงสร้างหมายความว่าอะไรครับเราสร้างตัวแปร structure มาแล้ว1ตัวเราก็สร้างตัวแปรใหม่ประกาศตัวแปรตามที่เรานิยามไว้ซึ่งกลับไปดูนี้ดูง่ายขึ้นดูตรงนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยนี่คือการนิยามนิยามตัวแปรโครงสร้างเห็นไหมครับนี่นิยามเห็นไหมตรงเป๊ะเลยนิยามอะไรครับนิยามชื่อว่า student เป็นตัวแบบ structure ข้างในมี char f name char l name int age char j grade ตอนนี้ฮะนี่คือขั้นตอนนี้คือการสร้างตัวแปรใหม่ตามเลยครับตามตัวแปรที่เราสร้างขึ้นของ structure ซึ่งเหมือน student เห็นไหม student ตัวแปรเรามี student 1
2 3เราสร้างตัวใหม่3ตัวเป็นแบบอะไรครับ structure นะครับซึ่งอะไรก็จะมีนะครับเรื่อง1จะมีทั้ง f name l name age และ process เรื่อง2ให้มีทั้ง f name l name age และ process เรื่อง3ให้มี f name l name age และก็ grade เหมือนกันด้วยนะครับอันนี้คือผมอธิบายคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยนี่ครับ struct different นี่คืออะไรครับ student ที่1ที่2ที่3ตามนี้เลยนะครับพอสไปดูได้นะครับส่วนต่อมาครับประกาศกาแฟตัวอย่างนะฮะตัวอย่างประกาศอย่างเช่นอันเนี้ยเราประกาศกาแฟขึ้นมา1ตัวเป็น structure นิยามโครงสร้างว่าเป็น struct date แสดงว่า date เนี่ยเป็นกาแฟแบบโครงสร้างซึ่งเราไม่ได้ถ้าเราตามนี้เนี่ยถ้าตามนี้คือมี day มี month มี year นะครับเราก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นสุรสิทธิ์เป็นวันนาพิรวันสุรสิทธิ์ก็จะมีทั้งเดทที่เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีวันนาก็จะมีเดทวันเดือนปีพิรวันก็จะมีเดทวันเป็นปีเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นทีนี้มาดูนะครับวิธีการถ้าเราจะประกาศตัวแปรโครงสร้างใหม่พร้อมกันเลยคือเมื่อกี้เนี่ยผมอธิบายว่านิยามก่อนแล้วก็ประกาศถูกไหมซึ่งก็คือตัวนี้เรานิยามก่อนประกาศไปดิเห็นไหมครับแต่อีกวิธีหนึ่งเราทำพร้อมกันเลยประกาศพร้อมกับนิยามเลยนะประกาศพร้อมนิยามนะซึ่งนิยามด้วยประกาศด้วยตัวอย่างนะ struct different value เหมือนเดิมแหละนะครับอันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมแต่อันนี้ครับเห็นไหมมาประกาศเลยนะ struct different value แล้วก็ไล่ไปที่1ที่2และที่3นะครับดูตัวอย่างให้ดูนะครับโดย2ก็คือเหมือนกันครับอันนี้ก็บอกเลยครับท้าย1ท้าย2ท้าย3แล้วก็ปลายใส่ไปเลยครับไม่ต้องบอกแล้วว่ามันคือ structure อะไรซึ่งก็คือลดรูปลงไปแล้วก็ลงไปให้มันง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งแล้วแต่คนใช้เดี๋ยวตัวอย่างนะครับตัวอย่างอันนี้คืออะไรครับนิยามพร้อมกับตัวแปรใหม่เลยก็คืออะไรครับ student struct student นะครับแล้วก็อันนี้เป็นนิยามโครงสร้างเสร็จแล้วก็ตัวแปรใหม่ชื่อว่า id1 id2 และ id3 เห็นไหมฮะอันนี้คืออธิบายไว้คอนเซ็ปต์ที่บอกเลยนะครับโอเคนะฮะตัวตัวแปร student เนี่ยเก็บได้ทั้งอะไรครับ f name l name age แล้วก็ gender ครับนั่นเองทีนี้มาดูครับการให้ค่าเริ่มต้นของโครงสร้างนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็ทำงานเหมือนตารางนะทำงานเหมือนตารางเป็นโครงสร้างเหมือนตารางเพราะเวลาอ้างอิงเขาบอกว่าอ้างอิงไปโครงสร้างตัวไหนฟิลไหนตัวไหนฟิลไหนตัวไหนคอลัมน์ไหนเองเพราะนั่นก็คือถ้าเป็นตารางเนี่ยจะอธิบายดูนะมีอะไรบ้างนะเปรียบเสมือนอ้างอิงโครงสร้างattribute ก็คือฟิลแหละฟิลก็คือคอลัมน์นะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันข้อมูลก็คือแต่ละแถวเรคคอร์ดดูนะฮะถ้ามองภาพนี้นะภาพนี้เห็นเรามีตัวแปร1ตัวที่ชื่อว่า date เป็นแบบ structure ให้ชัดเจนนะฮะเสร็จแล้วข้างในเนี่ยเรา structure มีนิยามของสุรสิทธิ์นิยามวรรณา student ก็คือแสดงว่าสุรสิทธิ์วรรณา student เนี่ยจะมีทั้งวันมีเดือนและปีแล้วก็บอกให้เลยว่า student เนี่ยนะครับเป็น day ก็คือ10 month เป็น October year เป็นนี้เห็นไหมครับเหมือนกันเลยครับวันนาก็เหมือนกัน21 จูน 2021เห็นไหมครับแบบนี้ถ้าเป็นตารางเองครับปากกาไม่ดีซะแล้วบ้างนะเป็นอย่างนี้ปื๊ดไปไหนแล้วเมาส์ไปดีแล้วนะครับมีปื๊ดอันนี้เป็นลำดับที่เป็น ID แล้วกันนะตัวที่1ที่2ก็คือคนที่อะไรครับ1 2 3อันนี้เป็นนะครับเป็น day เป็น month เป็น year เพราะคนที่1ก็คืออะไรครับนี่นะสุรสิทธิ์ก็10
ห็นไหมครับ OCP แล้วก็20เห็นไหมอันนี้ก็เป็น21จูน21อันนี้เป็น2 September 53เห็นไหมเทียบตารางนี้นะครับนี่คือเวลาอ้างอิงนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ขออธิบายรูปบอกแล้วดูนะเห็นไหมครับสุรสิทธิ์วรรณาพิรวันมีเดย์มีมันมีเยียนะครับมีเสียงตุ๊กแกผสมด้วยสุดยอดจริงๆนะครับแกอยู่แถวบ้านเนี่ยดังทั้งคืนแล้วนะครับเดย์ก็คือ10เห็นไหมฮะนี่ไล่นี่คือเป็นโลอันนี้เป็นคอลัมน์นะครับเป็นตัวอย่างของการพยายามโครงสร้างเนาะทีนี้การอ้างอิงครับก็จะบอกว่าเห็นไหมถ้าจะพูดถึงสุรสิทธิ์วันที่เท่าไหร่สุรสิทธิ์ .day ก็คือสุรสิทธิ์วันที่สุรสิทธิ์ .month สุรสิทธิ์ .year เห็นไหมครับถ้าวันนาก็วันนา .day .month .year พิรวัน .day .month .year เพราะเราเอาอะไรครับเอาชื่อตัวแปรแบบstructure ขึ้นมาตั้งแล้วจุดด้วยฟิลที่ต้องการนะครับอันนี้คือการอ้างอิงง่ายๆครับก็อาจจะลองไปดูนิดหนึ่งซับอยู่นิดหนึ่งนะครับส่วนนะครับการอ้างอิงที่บอกครับนี่คือตัวแปรอะไรครับ structure dot ที่ว่าไว้ที่บอกไว้นะนี่ครับปื๊ด dot หน้านี้ก็คือหน้าเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะครับก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นไปได้ว่าคือเราวิดีโอจะได้อยู่แล้วนะครับได้เลยนะครับที่ดูดีครับตัวนี้ดูดีนะอันนี้เรามีสมาร์ทตัวแปร structure นะครับซึ่งมีอะไรครับมีที่เก็บเป็นชื่อเพศอายุเห็นไหมมีอยู่ทั้งหมด4 คนที่เป็น structure เห็นไหมดูคอนเซ็ปต์นะเพราะอันนี้ก็ include ธรรมดาเนาะ library input output นะครับ include string ก็คือใช้ในการฟังก์ชันเป็นอันนี้เคยเห็นไหมเป็นนิยาม student structure มีมี int ก็คือชาแล้วก็ int ครบนะแล้วก็นิยามว่า student เนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้ในนี้เนี่ยตารางนี้4แต่ที่เขานิยามไว้3ก็คือ1 2และ3นั่นหมายความว่าอันนี้ทำมาเกินนะครับตัวอย่างนะฮะแล้วก็ htd1.age ก็คือนะครับนักเรียนคนที่1 dot อะไรครับ dot อะไร age ก็คืออายุก็คือตัวนี้19แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะฮะมันคือ20จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ19ดูดีนะเสร็จแล้ว strcpy เราจะ copy อะไรครับชื่อว่าปิงปองเนี่ยไปที่ std3 ตัวนี้นะครับ dot name ก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับซึ่งเราก็จะ copy มาเรียกว่า copy มาใส่มานะครับเสร็จแล้วเราแสดงผลครับที่ 1.8 นี่ก็คือจะกลายเป็น19นะ19อันนี้แบบนี้จะกลายเป็นอะไรครับปิงปองเห็นไหมครับนี่คือการทำแบบโครงสร้างง่ายๆนะครับอาจจะดึกไปหน่อยนะครับคิดว่าถ้าสงสัยยังไงก็อาจจะคุยกันในห้องเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าให้เห็นคอนเซ็ปต์นะครับเอาละทีนี้การจัดการข้อมูลโครงสร้างทำได้เหมือนกันครับจะเพิ่มลดแก้ไขจะอ้างอิงแบบอื่นๆได้หมดเลยดูนะฮะอย่างนี้นะช้าๆเนาะ student เป็นแบบโครงสร้างมีมี int มีเกรดชัดเจนแล้วทุกคนรู้ละชา gname 15 int g8 นะแล้วก็
ชาทีเจนเดอร์15ดูให้ดีนะอันนี้แบบโครงสร้างอันนี้แบบปกตินะครับซักซิลเดนประกาศเลยแบบนี้ซิลเดน1คนหนึ่งละมันเป็นคนหนึ่งละเป็นคนนี้บอกว่า display list light data เป็นการแสดงผลธรรมดา input name รับพวก xcd รับมาก็รับเป็น g name g name ตัวนี้อยู่นี่ครับ g name เก็บที่ g name นี่เก็บตัวนี้ไม่ได้เก็บไว้ในตัวแปรอะไรนะไม่ได้ไปตัวแปรโครงสร้างนะเขาเป็น g ธรรมดาแล้วทำการ copy นะครับ g name ก็คือเรากรอกเมื่อกี้ไปไว้ตรงไหนครับไปไว้ใน student กับ name ตรงนี้นะเช่นเราขายไป A มันจะทำการ copy อันนี้จากอะไรครับจาก g name ไปไว้ในครับไปไว้ในตัว student กับ name ตัวนี้เห็นไหมนะฮะเสร็จแล้ว input age เช่นกันเลยรับ age มา age นะรับไป g age ธรรมดาเนาะแล้วก็ทำการแล้วครับ input gender รับอะไรครับ gender เข้ามานะครับแล้วก็รับ gender รับข้างนอกนะเห็นไหมเสร็จแล้วทางแสดงนะหรือนักแสดงครับก็หมายความว่าแสดงกุ้งก็คือเจอค่าทีมเงินเป็นแบบนี้อันนี้แสดงอะไรครับแสดงอะไรครับก็คือจะกลายเป็นตัวเลยครับเป็นตัวที่เราป้อนเข้าไปนะป้อนอะไรไปก็เป็นตัวนั้นมาเหมือนกันครับอันที่ดี1.8ตัวนี้ครับซึ่งอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้มีการนำไปใช้ถูกไหมครับนะครับเพราะไม่ได้นำไปใช้ตัวอันนี้นำไปใช้เพราะมีการ sync copy gender นะครับตัวอย่างนะอันนี้คือนะผมใส่สุรสิทธิ์นะครับใส่38ใส่แมนเนมสุรสิทธิ์ยังไงนี่ไงสุรสิทธิ์เพราะว่าบอกแล้วว่าอันนี้ที่แสดงมาเนี่ยมันคือการมาจากฟังก์ชัน cp ตัวนี้นี่เห็นไหมครับมันกลายเป็นสุรสิทธิ์ที่เราบอกไว้เราพิมพ์ไปนี่ในตัวแปรตัวนี้แต่ copy ไว้ที่ตัวนี้นี่เสร็จแล้วเอทเนี่ย39ซึ่งไม่เกี่ยวตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใส่มาถูกไหมเราไม่ได้ใส่มานะครับส่วนแมนก็เช่นเดียวกันแมนก็ไม่ได้ใส่มาเห็นไหมครับนี่เราใส่นิยามตัวไหนบ้างต้องดูนะฮะอันนี้ผมตัวอย่างนิยามไว้ให้ก่อนแต่ตัวอย่างนี้เราไม่ได้นิยามตัวข้อมูลให้นะครับก็เลยไม่เห็นนะฮะถ้าเราใช้กับ array จำได้เนาะ array ก็คือจะทำให้มันง่ายขึ้นอย่างเนี้ยชื่อเรื่องที่มี4คนเห็นไหมเราใช้ array ช่วยก็ a ที่0ถึง4ได้เลยเห็นไหมครับแล้วก็ input วนarray เอาไหมลงคนที่1คนที่1คนที่2คนที่2คนที่3คนที่3เห็นไหมใช้ array ในการวนแค่นี้นี่คือ display นี่คือรับค่านะครับลองไปพิมพ์ดูนิดนึงนะครับจะเห็นภาพทั้งหมดนะฮะนี่คือตัวอย่างของการที่เราเอาไปทำกัน structure ของ structure ก็ได้ครับนะครับว่า structure address ในนี้ยังมีนะครับมีอะไรครับมีโฟนที่มีทั้งอะไรครับที่เป็นทำเพื่องานมือถือ employee มี ID มี name address มีโฟนมีเทลเห็นไหมนั่นหมายความว่า structure employee เนี่ยมีการใช้ structure ของ address ซึ่งวันนี้ในนี้มี address จะมีอยู่4 field เห็นไหมครับใช้ตรงนี้ส่วน structure phone tail เห็นไหมมีอยู่2ใช้ตรงนี้ structure structure ครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับนี่การนำไปใช้นะครับนำไปใช้ก็ต้องลองพิมพ์ดูนะผมมีโจทย์ให้แล้วมีตัวอย่างให้แล้วลองพิมพ์ตัวอย่างลองพอสดูนะฮะแล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกไว้
นะครับหัวข้อตัวพิมพ์ดูนะครับก็จะเห็นภาพออกมาเลยนะครับส่วนถ้าเป็นJava เนี่ยจะเป็นเรื่องของObject Oriented Programming นะปีObject ใช้การใช้ Array List ใช้ Map ใช้ Stack ช่วยในเรื่องของตัวcollection อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีหนึ่งในรายละเอียดตัวอื่นนะครับตอนนี้อธิบายเรื่องของคอนเซ็ปต์ของแบบโครงสร้างก่อนนะครับซึ่งเรามานิยามกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งหลักๆไม่แค่ตรงนี้ครับคอนเซ็ปต์นี่ก็คือถ้าเป็นแบบโครงสร้างเนี่ย1จะเก็บได้มากกว่า1ชนิดของข้อมูลนะครับตัวอย่างชัดเจนในนักศึกษาเนี่ยมีทั้ง string int แล้วก็ character นะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆที่เหลือเป็นกระบวนการเป็นเรื่องของความจำเรื่องของ syntax ที่ต้องนำไปใช้อันนี้ติดตามได้เราไม่ใช้เราลืมได้เรากลับมาคืนใหม่ยากก็ขออนุญาตประมาณนี้ส่วนเรื่องของที่เป็น Java จะเชื่อมต่อให้นะครับในเรื่องของการเขียนอ่านแฟ้มข้อมูลโอเคไหมครับอันนี้ก็ขออนุญาตผมจะไม่ได้พิมพ์ตัวอย่างให้เนาะแต่ว่ามีตัวอย่างตัวให้แล้วก็เราไปซับแล้วพิมพ์ดูจะเป็นภาพทั้งหมดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็อาจจะมีซึมๆบ้างนะครับดึกแล้วมีเสียงตุ๊กแกผมบ้างก็ตามสภาพนะครับก็สงสัยในก็คุยในห้องเพิ่มเติมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับเพราะ IT เข้าใจง่ายใกล้ตัวแล้วพบกันครับ